สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 13 Family 4 โมงเย็นกับประเด็นที่คุณไม่ควรพลาดนะคะซึ่งวันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นประเด็นอันตรายที่ต้องนำมาเตือนกันสืบเนื่องจากการเสียชีวิตของเด็กนักเรียนมัธยมแล้วก็ในเหตุการณ์ข่าวที่รายงานออกมาก็คือว่าหัวใจวายเสียชีวิตนะคะยังไม่ได้มีการพิสูจน์ศพออกมาจากทางตำรวจแล้วก็มีเสียงสัมภาษณ์มีคนที่อยู่รอบๆตัวน้องเท่านั้นเองที่ให้ข้อมูลในลักษณะที่อ้างอิงไปถึงว่าน้องอาจจะกินยาลดความอ้วนซึ่งเป็นเหตุให้เสียชีวิตเรื่องนี้จึงนำมาเตือนกันแล้วมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่30 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเมื่อทางตำรวจของสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดได้รับแจ้งเหตุนักเรียนหญิงเป็นลมหายใจไม่ออกในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก็มีครูมีนักเรียนช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลปากเกร็ดแพทย์ก็รีบนำเข้าห้องฉุกเฉินช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้น้องจึงจากไปในเวลาไม่นานนักนะคะจากการสอบสวนเพื่อนนักเรียนของผู้ตายก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตนั้นได้กินยาลดความอ้วนโดยสั่งซื้อจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็กินเรื่อยมาในช่วงปิดเทอมระยะเวลาก็นานกว่า2 เดือนจนกระทั่งเช้าวันเกิดเหตุเห็นเพื่อนหายใจไม่ออกจึงช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตดังกล่าวนะคะเพื่อนๆทุกคนก็ช็อกแล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามถ้าในการวินิจฉัยของแพทย์นะคะแพทย์ก็ระบุเพียงว่าผู้เสียชีวิตนั้นหัวใจวายอันเป็นเหตุให้เสียชีวิตและก่อนหน้านี้ก็ไม่มีโรคประจำตัวแต่อย่างใดแต่แพทย์ไม่ได้ระบุว่าเสียชีวิตจากการรับประทานยาลดความอ้วนหรือไม่ขณะเดียวกันทางมารดาของเด็กก็บอกว่าลูกไม่ได้กินยาลดความอ้วนแล้วก็แจ้งด้วยนะคะว่าลูกสาวเคยไปหาหมอเพราะว่าป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่ก็เป็นข้อสันนิษฐานจากทางครอบครัวบอกว่าเป็นการเสียชีวิตจากเหตุอื่นไม่ได้เป็นเรื่องของการกินยาลดความอ้วนนะคะทางตำรวจก็บอกว่าจะต้องส่งศพไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก่อนเพื่อให้แพทย์ผ่าพิสูจน์ศพนักเรียนหญิงรายนี้จะได้ระบุชัดเจนนะคะว่าเสียชีวิตด้วยยาลดความอ้วนจริงหรือไม่นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่30 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะข้อมูลเพิ่มเติมของผู้เสียชีวิตก็คือว่าน้องเป็นนักเรียนของโรงเรียนด้วยค่ะก็มีร่างกายที่ดูแล้วสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็อาจจะมีรูปร่างท้วมแต่ก็ยังคงได้สัดส่วนไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่อ้วนมากนั่นก็เป็นข้อมูลที่เราได้ทั้งหมดณวันนี้อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อมีข่าวแล้วก็มีการอ้างอิงไปถึงการกินยาลดความอ้วนทางอย.ก็ได้ไปจับกุมแหล่งผลิตแล้วก็แหล่งจำหน่ายเรียบร้อยแล้วซึ่งมีการแถลงข่าวในวันนี้นะคะโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.อย่างไรก็ตามลองไปฟังเสียงนะคะเราได้เสียงสัมภาษณ์ของครูที่โรงเรียนดังกล่าวแล้วก็เพื่อนร่วมโรงเรียนของน้องอีก2 คนค่ะนี่ก็ได้ยินเสียงบอกอาจารย์ค่ะนักเรียนเป็นลมค่ะก็รีบวิ่งไปดูก็เห็นนักเรียนเขานอนอยู่ที่พื้นศีรษะพาดอยู่ที่ตักเพื่อนเขาแล้วก็เลยเข้าไปจับชีพจรดูอาการนักเรียนกำลังใกล้จะหมดสติแต่ชีพจรเบาช่วงที่กำลังจะเคลื่อนย้ายก็มีอาเจียนจะเข้าสู่ลักษณะที่มองดูนะที่สันนิษฐานสมมติฐานครั้งนั้นนะก็คือเหมือนจะเข้าสู่ภาวะช็อกก็เลยรีบนำลงส่งโรงพยาบาลแล้วก็ปั๊มหัวใจผายปอดเมาส์ทูเมาส์ไปตลอดทางยาบางตัวเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลสำหรับเราแล้วก็แบบอย่างเช่นพวกยาลดความอ้วนอย่างเงี้ยมันก็เชื่อครึ่งนึงแต่ว่ามันก็ต้องมีผลอันตรายต่อเราแน่ผมก็รู้สึกว่ามันเกินจริงไปบ้างแต่ก็มีเชื่ออยู่ส่วนหนึ่งถ้าเกิดให้แน่ใจก็ต้องสืบต้องค้นหาให้ดีครับถ้าจะผอมจริงก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีมากกว่าครับนั่นก็เป็นข้อมูลจากครูที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เพื่อนๆในความเห็นที่หลังจากทราบข่าวว่าเป็นเพราะน้องผู้เสียชีวิตนั้นกินยาลดความอ้วนนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ผลการพิสูจน์ศพจะยังไม่ออกมาก็ตามค่ะวันนี้เราอยู่กับผู้ร่วมรายการ2 ท่านที่จะนำอุทาหรณ์จากข่าวนี้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมกันนะคะท่านแรกนะคะอยู่ใกล้ดิฉันดร.พสุชัยเวรุหรือว่าอาจารย์ตุ้มค่ะเป็นอาจารย์พิเศษคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ตุ้มเคยมาออกรายการกับเราครั้งหนึ่งแล้วเล่า
ล่าเรื่องอุทาหรณ์เกี่ยวกับการรับประทานยาลดความอ้วนซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงนะคะแล้วก็เจ็บปวดมาจนถึงวันนี้ ใช่ ก็เลยอยากจะมาย้ำให้กับคนรุ่นใหม่ที่คิดอยากจะกินยาลดความอ้วนอีกท่านหนึ่งนะคะท่านดูแลเรื่องนี้โดยตรงกับทางอย.ค่ะผอ.สุภัทราบุญเสริมท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาระบบคุ้มครองผู้บริโภคในส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นของอย.แล้วท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามผลิตภัณฑ์ผิดกฎหมายด้วยแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผอ.สำนักด่านอาหารและยาด้วยเรียกว่าโดยตรงของอย.ที่ดูแลเรื่องนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ทั้งสองท่านมาสละเวลามาพูดคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าสำคัญมากและตอนนี้คือมีแต่คนที่หันไปหายาลดความอ้วนแทนการออกกำลังกายแทนการคุมน้ำหนักอย่างอื่นเยอะมากก็เลยต้องเตือนกันตั้งแต่มีข่าวนะคะว่ามีเด็กเสียชีวิตซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการรับประทานยาลดความอ้วนทางอย.เราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะเรารีบประสานงานหาข้อมูลทันทีนะคะก็ได้ข้อมูลในเบื้องต้นว่าเนี่ยคะเด็กเนี่ยนะคะก็จะมีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ให้ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคประสานกับพนักงานสอบสวนนะคะ สพ.ปากเกร็ด สพ.ปากเกร็ดนะคะก็ได้ข้อมูลว่าเด็กเนี่ยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดหนึ่งนะคะทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็สืบสวนต่อจนกระทั่งได้แหล่งผลิตนะคะแล้วก็แหล่งจำหน่ายที่นะคะ จังหวัดชลบุรีที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็เลยนำกำลังเจ้าหน้าที่อย.ร่วมกับตำรวจบก.ปคบ.เข้าจับกลุ่มทั้ง2จุดนะคะก็คือเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยในเบื้องต้นเราตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แสดงเลขทะเบียนอย.ปลอมอ๋อไม่ใช่ว่าไม่มีอย.ดูฉลากเหมือนมีแต่มันคืออย.ปลอมค่ะก็เป็นอาหารปลอมนะคะเราก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนะคะซึ่งในเบื้องต้นนี่ก็คือถึงแม้ว่าน้องนะคะที่เสียชีวิตเนี่ยจะเสียชีวิตจากการรับประทานยาลดความอ้วนหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วนหรือไม่ผลิตภัณฑ์นี้ที่เราเห็นเนี่ยที่เราจับได้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายก็สามารถดำเนินการได้เลยแบบนี้ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็ทำตามภายใต้กรอบกฎหมายของแต่ละหน่วยงานไปนะคะส่วนที่เหลือทางคดีก็อีกเรื่องนึงค่ะนี่คือสิ่งที่อย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามีหน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องนี้นะคะอาจารย์ตุ้มตอนแรกที่เราเปิดคลิปแล้วมีเสียงสัมภาษณ์คุณครูอะค่ะอาจารย์ตุ้มดูแล้วเป็นไงคือแบบอาการของน้องเนี่ยคือเหมือนกับจะช็อกหมดสติจะอาเจียนจะอะไรต่างๆหายใจรวยรินคนที่กินยาลดความอ้วนมันมีโอกาสที่จะเกิดอาการขนาดไหนอาจารย์ตุ้มลองเล่าให้ฟังหน่อยคือในส่วนของตุ้มเองที่ตุ้มเคยประสบกับตัวเองนะคะอาจจะไม่รุนแรงเท่าของน้องอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยยาคือมันหลายปีมาแล้วยามันอาจจะยังไม่แรงมากแต่ว่าอาการที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันก็คือเวียนหัวคลื่นไส้แล้วก็อาจจะมีหน้ามืดบ้างเป็นบางครั้งที่แบบเวลาเราเพลียอะไรมากๆร่างกายมันเหมือนกับว่าระบบการทำงานของร่างกายมันผิดปกติมันรวนนะคะมันจะแบบเหมือนที่เขาบอกว่ายาลดความอ้วนมันมีส่วนผสมของแอมเฟตามีนใช่ไหมคะบางทีเราจะมีรู้สึกว่าเราจะ alert มากลุกขึ้นมาถูบ้านตอนตี 2 ตี 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเดี๋ยวขอข้อมูลอาจารย์ตุ้มเพิ่มเติมแล้วขอเอาฟังไปด้วยแล้วจะได้วิเคราะห์กันไปนะคะแล้วก็จะได้เป็นอุทาหรณ์กับท่านผู้ชมด้วยนะคะอาจารย์ตุ้มคือทานยาลดความอ้วนตั้งสัก10 กว่าปีได้มาได้เกินแล้วค่ะเกินแล้วประมาณ20 ปีนี่คือเรื่องราวที่เอามาเป็นอุทาหรณ์นะคะตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่48น้ำหนัก48อาจารย์ตุ้มสูงเท่าไหร่ประมาณ165 166ค่ะซึ่งจริงๆมันสวยสมส่วนมากแต่ว่าอาจารย์ตุ้มวันนั้นที่คิดกินยาลดความอ้วนคือคิดยังไงคือตอนนั้นเนี่ยมีรับงานถ่ายแบบมีรับงานแคสติ้งโฆษณารับงานแคสติ้งภาพยนตร์ก็เป็นกังวลแล้วอย่างนึงคือตุ้มเป็นคนติดน้ำอัดลมก็กลัวว่าจะอ้วนก็เลยคิดว่าคือปรึกคิดเองเองหมดไม่ได้ปรึกษาคุณแม่หรือปรึกษาใครเลยโอเคฉันกินยาลดความอ้วนดีกว่าฉันจะได้ไม่อ้วนขึ้นไปกว่านี้แค่กลัวอ้วนค่ะผอ ยังไม่อ้วนเลยกลัวอ้วนไปซื้อมาแล้วแล้วตอนนั้นก็คือไปหาหมอไหมหรือว่าซื้อเองเหมือนตอนนี้เขาซื้อกันทางเน็ตเนี่ยโอ้โหคึกโครมมากตอนแรกเริ่มจากหาหมอค่ะเริ่มจากหาหมอแต่ว่าพอตอนหลังมีความรู้สึกว่าพอไปหาหมอเราได้เจอคุณหมอจริงๆแค่คนเดียวที่เหลือก็คือเหมือนกับว่าไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์บอกว่ามารับยาตัวนี้ของคนไข้เบอร์นี้เขาก็จัดยาให้เลยเขาก็ดูประวัติแล้วจัดให้ยาให้เลยใช่ค่ะโรงพยาบาลแห่งหนึ่งชื่อดังในกรุงเทพใช่ซึ่งถ้าชื่อมาทุกคนรู้จักแต่พอมาตอนหลังเนี่ยพอเริ่มตอนนั้นยังเรียนปริญญาโทอยู่พอเริ่มเข้าสู่ชีวิตทำงานเนี่ยเราไม่สะดวกที่จะไปหาหมอละแน่นอนว่าอินเทอร์เน็ตเป็นตัวเลือกต่อไปทางที่สมัยนั้นว่าซื้อขายกันทางอินเทอร์เน็ตมานานแล้วนะผอใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยการซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตยังไม่บูมเหมือนวันนี้เลยใช่ค่ะอาจารย์ตุ้มทานยาลดความอ้วนอยู่กี่ปี6 ปี6 ปี
แบบความถี่ขนาดไหน ทุกวัน ทุกวัน ยันเรายาลดความอ้วนมันต้องวันละกี่มื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ คะ ทุกวันวันละตามโดสที่หมอสั่งอะค่ะ ค่ะ ก็เยอะมาก ก็วันละ แล้วก็หก มื้อ ปี 2 มื้อ 6 ปี อาจารย์ตุ้มรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าร่างกาย อารมณ์ จิตใจเราเริ่มแปรปรวนจากยาลดความอ้วน อาจารย์ตุ้มเริ่มรู้ตัวเมื่อผ่านไปแล้วนานไหมคะ ประมาณสัก5 ปีอะค่ะ5-6 ปี ถึงเริ่มรู้ตัวว่าคือก่อนหน้านั้นแค่รู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นคนขยันจังเราลุกขึ้นมาทำงานบ้านตอนเช้า รู้สึกแบบว่าเอ๊ะ ดูฉันบ้าพลังผิดปกติอะไรแบบ ปกติ นี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแปลกๆรู้สึกว่าเอ้ยเราขยันผิดปกติ แล้วก็ความจำบางทีก็เหมือนแบบ เริ่มหลงลืมไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ค่ะ แต่ว่าบางทีคิดอะไรนี่คิดนานนิดนึงซึ่งปกติผิดปกติจากนิสัยตัวเอง ซึ่งจะเป็นคนทำอะไรปูปลาดมาก ค่ะ เสร็จแล้วพอช่วงนั้นเนี่ยเผอิญมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตุ้มไปอเมริกา อืม ซึ่งแน่นอนว่ายาพวกเนี้ยมันเอาเข้าอเมริกาไม่ได้ อืม ช่วงนั้นนะคะที่ทำให้เป็นช่วงที่ว่าตุ้มเริ่มหยุดการใช้ยา ซึ่งก็ผ่านไป 6 ปี ซึ่งก็ผ่านไป 6 ปี ถามคำถามสุดท้ายสำหรับช่วงนี้อาการไหนที่อาจารย์ตุ้มคิดว่ามันไม่ได้ละมันร้ายแรงที่สุดสำหรับตัวเอง จนถึงขั้นเกิดความตั้งใจที่จะหยุดน่ะ มันเวียนหัวปวดหัวคลื่นไส้ อ่า แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิด เริ่ม หงุดหงิดง่าย เริ่มอารมณ์แปรปรวนอะไร ใช่ ต่าง ค่ะ ๆ และที่สำคัญคือน้ำหนักไม่ได้ลดใช่ไหม มันขึ้นด้วย นี่คือจากคนที่รูปร่างสมส่วนนะคะส่วนสูงกับน้ำหนักสัมพันธ์กัน ตั้งแต่น้ำหนัก 48 ตอนนี้อาจารย์ตุ้ม 84 ซึ่ง 84 เนี่ยคือมันโยโย่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อาจารย์ตุ้ม ก็หลังจากกลับจากอเมริกาประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ ค่ะ ก็นั่นคือ ก็ประมาณ กิน เดือน ยาลดความอ้วนสะสมมา 6 ปี 6 ปี เดือนหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ30 กิโล เดือนหนึ่งขึ้นมา 30 กิโลแบบที่ ใช่ เขาเรียก ค่ะ โยโย่โยโย่ ใช่ นี่คือ ค่ะ อย่างนี้เลย แล้วก็ไม่ลงอีกเลย อืม นับตั้งแต่หยุดกินจนถึงบัดนี้ก็ประมาณ10 กว่าปีเนี่ยคือไม่เคยต่ำกว่า80แล้ว ค่ะ ต่อให้ออกกำลังกายต่อให้อะไรยังไงอย่างมากก็ พยายามแล้ว พยายามแล้วก็ได้แค่ประมาณ ค่ะ 70 เคยไปหาคุณหมอที่เป็นคลินิกเกี่ยวกับโรคอ้วนนะคะ คุณหมอบอกเลยถ้าอ้วนจากยาลดความอ้วน โอกาสที่จะกลับไปเป็นปกติแทบไม่มี นี่ไงคะนี่เรื่องสำคัญมากเอาล่ะกลับมาถามขอความรู้เพิ่มเติม ค่ะ ยาลดความอ้วน มันมีส่วนผสมของอะไรเหรอคะทำไมคนถึงคิดว่าเรากินแล้วมันลงได้จริง ๆ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ได้ถาวรแล้วมันกลับมา ค่ะ โยโย่ได้ค่ะ คือยาลดความอ้วนถามว่าที่ถูกกฎหมายมีไหมมี ค่ะ แล้วก็ยังมีความจำเป็นสำหรับคนบางประเภท เช่นคนเป็นโรคอ้วน ที่น้ำหนักตัวมากจริง ๆ แล้วจำเป็นต้องลด ต้อง น้ำหนั รักษา อันนั้นคือเรียกว่าเป็นผู้ป่วย เป็นผู้ป่วยนะคะ อ่า ทีนี้เนี่ยค่านิยมของผู้หญิงเราเนี่ยอยากสวยนะคะ ก็ซื้อมารับประทานเอง หรือที่จริงเนี่ยไม่ได้อ้วน แต่คิดว่าตัวเองอ้วน ค่ะ นะคะและอยากจะผอมทีนี้ยาลดความอ้วนที่เราเห็นขายกันอยู่ทางอินเทอร์เน็ต หรือไปหาแพทย์ก็ดีเนี่ยจะจ่ายมาเป็นชุด มันจะมีหลายเม็ดนะไหมคะ ใช่ค่ะ ทีนี้ในชุดหนึ่งเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะที่เราซื้อมาหนึ่งเนี่ยจะมียาที่เป็นยาลดความอ้วนจริง ๆ คือเป็นยาที่กดศูนย์ความหิว อ๋อ กดศูนย์ความหิวทำให้เราไม่หิวแล้วก็อิ่มเร็ว อ๋อ 1 เม็ดนะคะ นอกจากนี้เม็ดอื่นๆ อาจจะมียาไทรอยด์ยาไทรอยด์เนี่ย ทำ มัน ไม จะ ต้ เพิ่ อ ม งให้ยาไทรอยด์ ยาไทรอยด์เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำให้ใช้พลังงานมากขึ้น ค่ะ นะคะ อาจจะมียาระบายสำหรับคนเวลาท้องผูกอะค่ะ อืม ทำให้ระบาย ค่ะ เวลาเราระบายเอาของเสียออกจากร่างกายเยอะๆก็ดูเหมือนน้ำหนักลง ดูเหมือนน้ำหนักลง อาจ แต่ จะ บางที มี มันเป็นส่วนผสมของน้ำเยอะเลยอะไรอย่าง ค่ะ นี้ไหมฮะ อาจจะมียาขับปัสสาวะด้วย ค่ะ ยาขับปัสสาวะก็คือขับน้ำออกก็ ค่ะ ดูเหมือนทำให้น้ำหนักลงนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพูดถึงว่าเรารับประทานอะไรไปเยอะๆนานๆและอันตรายยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะมียานอนหลับอยู่ด้วย ทำไมต้องให้ยานอนหลับคะ เพราะว่า side effect คือผลข้างเคียงของยาลดความอ้วนเนี่ยคือมันทำให้เราหัวใจเต้นแรงเต้นเร็วเวียนศีรษะนอนไม่หลับ ใช่ ก็ ค่ะ มียานอนหลับควบคู่ลงไปเพื่อทำให้นอนหลับ โอ้ นี่คืออันตรายทีนี้เรียนนิดนึงนะคะว่า ยาลดความอ้วนที่ซื้อทางอินเทอร์เน็ต ที่เป็นยาชุดลักษณะนี้เนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งยาที่เราบอกว่าเป็นยาลดความอ้วนเนี่ยตัวที่เรารู้จักเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือไซบูทามีนเนี่ยเดิมเนี่ยอยเราให้เป็นยาชนิดหนึ่งคือยาควบคุมพิเศษ
เวลาจะ ต้อง จ่า แพ ย ทย์สั่งเท่านั้น แพทย์สั่งนะตอนหลังเนี่ยบริษัทที่ขายยาเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยออกมาว่า มีผลต่อระบบการหายใจ หัวใจเต้นสูบฉีดแรง กล้ามเนื้อหัวใจทำงานลดลง มีอุบัติการณ์ถึง 16% ของคนที่กินเข้าไปที่เป็นโรคหัวใจ ถือว่าสูงมากนะคะ ค่ะ ผลข้างเคียงจากยาก็เลยต้องถอนทะเบียนนี้ ค่ะ ทะเบียนยานี้ไป สรุปแล้วเนี่ยไซบูทามีนเนี่ยไม่มีขายในประเทศไทย เป็น คือย า เป็นยาผิดกฎหมายแล้วตอน ถู นี้ กต้องค่ะ แต่มีอีกตัวหนึ่งคือเฟนทามีน เฟนทามีนเนี่ยเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภท ค่ะ 2 ซึ่งคุมเข้มมาก ค่ะ ยาชนิดนี้เนี่ยวัตถุออกฤทธิ์ชนิดนี้เนี่ยยังให้สั่งจ่ายโดยแพทย์ ค่ะ แพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือคลินิก เพื่อรักษาคนที่เป็นโรคอ้วน คนไข้โรคอ้วน แต่ยาตัวนี้ก็มีฤทธิ์กดศูนย์ความหิวเหมือนกันคล้ายๆกับ ค่ะ ไซบูทามีนนะคะ แต่ต้องจ่ายในความควบคุมดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ค่ะ นะคะ อันนี้นอกนั้นเนี่ยอย่างเช่นเรารับประทานยาขับปัสสาวะไปนานๆ ก็ขับน้ำไปเรื่อยแร่ ค่ะ ธาตุต่างๆ ก็ออกไป ค่ะ นะคะ ทานยานอนหลับไปนานๆ เราก็ติดยานอนหลับ อืม นะคะ อืม รับประทานยาระบายไปนานๆ ก็ อืม ขับถ่ายเองไม่ได้ ค่ะ ต้องพึ่งยา แปลว่าระบบอวัยวะที่มัน ค่ะ เคยทำงานโดยธรรมชาติมันรวนไปหมด มันผิดปกติจาก ค่ะ ยาเหล่านี้ไปหมดเลย ใช่เลย แล้วจริง ค่ะ ๆ แล้วสิ่งที่มันเป็นวัตถุประสงค์ตั้งต้นก็คือว่าใช้รักษาผู้ป่วยโรคอ้วน ค่ะ เขาถึงจำเป็นจะต้องจัดโปรแกรมและจัดยาแบบนี้ ค่ะ แต่เผอิญพอมาใช้กับคนปกติเพียงแต่กลัวอ้วน เลยกลายเป็นทำให้ร่างกายเรารวนเสียเอง ค่ะ โดยปกติยาลดความอ้วนถ้าเราไปพบแพทย์ แพทย์จะ adjust ปริมาณที่เหมาะสมกับคนไข้นั้นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ให้รับป แล้ว ระ ต้อง ทาน ปรับ เกิน ตลอดใช่ไหม ปรั คะ บตลอด ค่ะ นะคะ แล้วก็มอนิเตอร์ความดันนี่สำคัญมากนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันมีส่งผลกระทบต่อระบบหัวใจนะคะ ต้องมอนิเตอร์ตลอด แล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้รับประทานเกิน 3 เดือนถึง 6 เดือน ค่ะ โอ้โห ไม่ใช่ นะคะ 6 ปีนะคะ อาจารย์ตุ้ม ทีนี้การขายทางอินเทอร์เน็ต การขายยาทางอินเทอร์เน็ตที่ทำไม่ได้นะคะ ค่ะ การขายยาแผนปัจจุบันต้องขายในสถานที่เราควบคุมก็คือต้องขายในร้านขายยาแผนปัจจุบัน ซึ่งมีเภสัชกรที่ ถูก มีใบอนุญาตถูกต้องเท่านั้น ถูก นี่สำคัญ ค่ะ มาก ๆ เลยเราขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมานะคะ จะคุยกันถึงเรื่องของการซื้อขายยาทางอินเทอร์เน็ต จะเรียกว่ายา จะเรียกว่าอาหารเสริม จะเรียกว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เราซื้อเราขายกันโครมแบบนี้แล้วมันผิดกฎหมายและเป็นอันตรายด้วยนะคะอย.คุมอย่างไร มีคำเตือนจากอาจารย์ดร.พสุนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของดิจิทัลมีเดียด้วยนะคะช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะ กลับมาช่วงที่ 2 พูดถึงเรื่องของยาลดความอ้วนนะคะเรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญ 2 ท่าน ซึ่งมีประเด็นสำคัญมาแบ่งปันสำหรับผู้ชมในวันนี้นะคะทั้งผู้เชี่ยวชาญจากอย.คุณสุภัทราบุญเสริม และก็ดร.พสุชัยเวรุนะคะซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ตรง เห็นโทษของยาลดความอ้วน แล้วก็อยากจะมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินทางนี้นะคะแล้วก็จะได้รู้ว่าควรจะต้องระมัดระวัง แล้วก็หนีให้ห่างเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะคะและท่านก็เป็นอาจารย์ที่สอนในเรื่องของดิจิทัลมีเดียด้วยนะคะตอนนี้อาจารย์ตุ้มเด็กๆซื้อของในอินเทอร์เน็ตกันเยอะไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยา คือจริงๆ แล้วเนี่ยตามสถิตินะคะ เครื่องสำอางรวมถึงอาหารเสริมทุกชนิด เป็นแคตตากรีที่ขายดีที่สุดในบรรดาอีคอมเมิร์ซทั้งหมด ยอดนิยม ยอดนิยมมาอันดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันดูเหมือนกับแบบราคาถูกซื้อง่าย ไม่จำเป็นต้องไปพบหมอ คือถ้าเกิดสมมติว่า เราอยากกินยาลดความอ้วนแล้วเราต้องไปพบหมอ แล้วหมอไม่ให้กิน แล้วหมอไม่ให้กินหรือถ้าหมอให้แต่เราต้องเสียค่าหมอค่าพบหมอ แต่การซื้อทางเน็ต สะดวกมาก สะดวกมาก ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายจะขายคล่องบาง โอน ที เงินไปของมา ของมาใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งสมัยก่อนที่ตุ้มซื้อเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรื่องของอีคอมเมิร์ซยังแทบไม่มีเลยมันประมาณปีน่าจะ4546นะคะซึ่งอินเทอร์เน็ตตอนนั้นยังไม่แพร่หลายเมืองไทยยังเป็นแบบระบบที่ โทรศัพท์เรายังรุ่นใหญ่ๆอยู่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อยู่แล้วก็ คะ ใช้เน็ตแบบว่าจิ้มเอา ค่ะ ตามรหัสอะไรอย่างนั้น ค่ะ นะคะสมัยนั้นนะปุ๊บยังซื้อทางเน็ตได้เลย
แล้วพอมาสมัยนี้ซึ่งอยากจะบอกซึ่งมันกลายเป็นยุคที่โซเชียลมีเดียมันเป็นสื่อหลักของเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันทำให้การซื้อขายของพวกเนี้ยง่ายขึ้น หลาย แล้วเครื่องสำอางยาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรต่างๆเนี่ยขายดียอดนิยม ใช่ค่ะ ขายไม่ได้ทำไมคือมันผิดกฎหมายทำไมถึงขายได้คะมันมีกฎหมายอะไรคุมไหมคะเวลาที่จะเปิดเว็บซื้อขายจะอะไรต่างๆอีคอมเมิร์ซเรียนเบื้องต้นก่อนนะคะผลิตภัณฑ์ที่อย.เราดูแลนะคะมีทั้งหมด8ชนิดด้วยกันมียาอาหารเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทยาเสพติดให้โทษที่ใช้ทางการแพทย์วัตถุอันตรายสารระเหย8ชนิดการคุมของอย.เนี่ยความเข้มก็แตกต่างกันไปบางชนิดการขายการโฆษณาต้องเราคุมอย่างเช่นยาต้องขายเฉพาะในร้านขายยาที่มีใบอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันแล้วก็ส่งมอบโดยเภสัชกรผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการเพราะนั้นการขายยาทางอินเทอร์เน็ตทำไม่ได้ยาการโฆษณาต้องขออนุญาตกับอย.ก่อนทุกครั้งแล้วยารักษาโรคบางชนิดห้ามโฆษณาเลยแต่เครื่องสำอางใช้ภายนอกขายที่ไหนก็ได้ไม่ต้องขออนุญาตโฆษณากับอย.ก่อนเพราะฉะนั้นมันก็มีลักษณะของการโฆษณาไปนะคะแล้วก็ขายทางอินเทอร์เน็ตเยอะถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการขายมากที่สุดแล้วก็ไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องขออนุญาตกับอย.ก่อนการโฆษณาเพราะฉะนั้นและเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่ไม่โฆษณาก็ขายไม่ออกเพราะนั้นก็จะมีการโฆษณาเรียกว่าโอ้อวดเกินจริงเกินหาพรีเซนเตอร์มา before after กินแล้วเท่านี้3 วัน 7 วันลด10 กิโลลด20 กิโลอะไรแบบนี้พ่อค่ะทีนี้เวลาที่เขาขายเงี้ยขายใน Facebook บางทีเปิดเพจกันโครมๆเลยนะคะแต่ว่าเลี่ยงใช้คำว่ายาแต่เป็นอาหารเสริมอย่างนี้คือก็คือผิดถูกไหมคะผิดค่ะอย่างอาหารเสริมหรือชื่อเป็นทางการคือเสริมอาหารนั่นหมายความว่าเรารับประทานอาหารแล้วรับประทานตัวนี้เข้าไปเสริมนะคะอันนี้อาหารเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยต้องขออนุญาตตัวผลิตภัณฑ์กับอย.ต้องมีเลขทะเบียนของอย.แต่เวลาโฆษณาเนี่ยต้องขออนุญาตกับอย.ก่อนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นเราสรุปอย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมที่ออนไลน์กันเป็นประจำแล้วก็พอเห็นเพจเห็นคนโพสต์ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG อะไรต่างๆเนี่ยและถ้าขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยาพวกนี้คือผิดหมดเลยผิดเพราะฉะนั้นจงตั้งไว้ว่าอันตรายสิคุณกำลังซื้อของผิดแปลว่าคุณกำลังชักนำมัจจุราชมาหาตัวพูดอย่างนี้ได้ไหมคือการขายของทางออนไลน์เนี่ยนะคะอาจจะมีกรณีที่ผลิตภัณฑ์ถูกต้องพูดถึงอาหารเสริมนะคะเพราะยานี่ไม่ได้อยู่แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ถูกต้องแต่โฆษณาผิดไม่ได้ขออนุญาตโฆษณาแล้วก็มีทั้งผลิตภัณฑ์ผิดไม่ได้ขออนุญาตด้วยมีทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใส่ยาลงไปแล้วหลอกว่าเป็นอาหารแล้วไม่ได้ขออนุญาตด้วยคืออย่างหลังนี่อันตรายสุดเพราะว่าเรารับประทานอาหารเสริมเราทานทุกวันเราคาดหมายว่ารับประทานได้ตลอดเวลาและปลอดภัยแต่ลักลอบใส่ยาลงไปโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่อ้างว่าเสริมอาหารแล้วลดน้ำหนักเนี่ยที่เห็นผลภายใน7 วัน3 วันเนี่ยแทบทั้งสิ้นเนี่ยนะคะใส่ยาลงไปเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่เห็นผลมันก็เลยไปทำให้ร่างกายมันรวนเหมือนกับเคสน้องที่เสียชีวิตก็อนุมานได้ว่าเป็นเรื่องของยาลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักแล้วก็อย.ก็เลยไปปราบไปจับได้เพราะว่าผิดตั้งแต่ตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ใส่เครื่องหมายอย.ปลอมใช่ค่ะผิดหมดเลยค่ะมาถึงเรื่องของคำเตือนอาจารย์ตุ้มอยากจะเตือนยังไงเราเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อของออนไลน์ไม่ได้ไปซื้อกับร้านขายยาหรือว่าไม่ได้ไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์สั่งจ่ายยาอย่างถูกต้องเพื่อให้เราลดน้ำหนักเนี่ยถือว่าผิดอยู่แล้วแปลว่าคุณกำลังนำอันตรายมาสู่ตัวเองอยู่แล้วอาจารย์ตุ้มอยากจะเตือนเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียกับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเด็กๆในรุ่นดิจิตอลยังไง คือทุกวันนี้เนี่ยซื้ออะไรทางเน็ตหมดเลยนะใช่ค่ะคือจริงๆเนี่ยถ้าคนที่ใช้โซเชียลมีเดียบ่อยๆเนี่ยเวลาเราจะมันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ต้องถ่ายรูปทำอะไรก็ต้องแอปโหลดลง IG โหลดลง Facebook โหลดลงLINE หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งถ้าคนที่เล่นจะรู้ว่ามันสามารถที่จะตกแต่งรูปได้โดยการใช้แอปพลิเคชันต่างๆซึ่งแอปพลิเคชันนี่แหละค่ะคือตัวสำคัญที่หลอกเกี่ยวกับเรื่องของ before afterว่าจริงๆแล้วคุณกินก่อนกินคุณเป็นแบบนี้หลังกินจริงๆต้องใช้คำว่าหลังผ่านแอป
จะถูกต้องกว่า 4 แอปเหลือตัวเท่านี้ ใช่ 8 แอปเหลือตัวนี้ ใช่ อะไรแบบนี้ ค่ะใช่ ไม่อย่าไปหลงเชื่อภาพลักษณ์ที่ปรากฏในโซเชียลมีเดีย ถูกต้อง ซึ่งมี ค่ะ แอปพลิเคชันตกแต่ง ใช่ คุณจะตกแต่งให้ผอม ให้ตาโต ให้ผิว V-shape ขาว V-shape V shape จมูกโด่งตาโต มันทำได้ทุกรูปแบบเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันมีแบบเป็น108โอ้โหแบบเยอะมากค่ะชนิดที่แบบว่า จากคนธรรมดาเป็นนางฟ้า แต่นางฟ้าเห็นตัวจริงแล้วแบบฮะใช่คนเดียวกันเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่ของจริง คือต้องเข้าใจว่าดิจิตอลมีเดียมันเป็นโลกเสมือนจริง มันไม่ใช่โลกจริง ต้องเข้าใจตรงนี้ ต้องมีสติในการใช้ ใช่ รู้ ค่ะ เท่าทัน รู้ ก เท่า ลยุทธ์ ทัน การโฆษณา แล้วก็การ ใช่ ตกแต่งภาพ ใช่ค่ะ ที่เชิญชวนให้เราต้องสวยต้องผอมต้อง V shape ต้องขาวต้องอะไรต่างๆ เพราะค่ะ ค่ะ คำเตือนไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค ค่ะ หรือว่าคำเตือนหรือคำขู่ไปยังผู้ที่ยังผลิต แล้วก็ยังลักลอบขายผิดกฎหมายอยู่เช่นค่ะ คือเอาสำหรับผู้ผลิตและขายนะคะ คืออย่าคิดว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ยจะรอดพ้นเราไปได้นะคะ คือยิ่งคุณขายดีนะคะ มียอดขายเยอะรีวิวเยอะ คือการขายของแบบนี้มันไม่เหมือนการโพสต์หมิ่นประมาท โพสต์เป็นอากาศแล้วหายไป แต่ที่มันมีการซื้อขาย เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่ามันมีเบาะแสตลอดเวลา ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาเดียวถ้าเกิดเวลาที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายจับกลุ่มปราบปรามเนี่ยเราก็มีสายในการกลวิธี ค่ะ ในการล่อซื้อหรืออะไร เพราะคุณมีการขายนี่ ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าจะลอยดวนอยู่ได้ตลอดไป แล้วโทษเนี่ยหนักค่ะ ยังไงบ้างคะ อย่างเช่นกรณีที่เอาวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภท 2 เฟนทามีนเนี่ยมาขายนะคะแล้วก็จะตั้งข้อหาเลยนะคะว่าคุณมีไว้ครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภท 2 โทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีและปรับนะคะตั้งแต่ 20,000 ถึง 10,000 บาท ส่วนยานอนหลับ อย่างที่เรารู้จักพวกไดอะซิแปมอะไรอย่างนี้ก็เป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภท 4 โทษน้อยลงมานิดนึงก็คือจำคุกตั้งแต่ 1 ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท ขายยาทางอินเทอร์เน็ตก็คือการขายยาโดยไม่มีอนุญาต ค่ะ นะคะก็คือจำคุกไม่เกิน 5 ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะคะแล้วก็ยาไม่ได้ขึ้นทะเบียนอีกนะคะก็จะจำคุกไม่เกิน 3 ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะนอกจากนี้เอายามาจัดเป็นชุด ค่ะ เอายาหลายๆเม็ดมาผสมกันใส่ซองแล้วส่งขายนี่ก็คือเราตั้งข้อหาได้อีกด้วยว่าขายยาชุด อ๋อ นะคะ จริงๆ กฎหมายก็ครอบคลุม คร ละ อบ เอียด คลุม มาก มาก ก็ แล้ว ค่ะ หิ้วยานิดๆหน่อย ค่ะ ๆใส่กระเป๋าตอนเดินทางไปต่างประเทศแล้วหิ้วมานิดนึง อันนี้ผิดไหมคะ คืออันนี้เราต้องดูเจตนา ถ้าเป็นนำเข้ามาเพื่อเป็นยารักษาประจำตัว สมมุติว่าอาจารย์มีโรคประจำตัว แล้วจำเป็นต้องใช้ยา แล้วก็ดีแคลร์ได้ แล้วก็ให้ติดตัวเข้ามาได้ไม่เกิน 1 เดือน อ๋อ ชาวต่างชาติแล้วก็มีกฎหมายก็มีข้อยกเว้น แต่ถ้ามาเป็นล็อตผิดปกติ เหมือน ค่ะ จะเอาเข้ามาขาย อันนี้ก็ จับได้อีก จับกลุ่มได้ ค่ะ อีกค่ะ สุดท้ายสำหรับผู้บริโภค ผู้บริโภคนะคะ ก็เตือนว่าอย่างที่อาจารย์บอกออนไลน์เป็นโลกเสมือนจริงนะคะ ถ้าคุณอยากผอมก็กลับมาสู่ข้อแนะนำพื้นฐานก็คือควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็ปรับพฤติกรรมนะคะ อันนี้นะคะก็ต้องเตือนตัวเองนะคะว่าแต่3อย่างนี้นะคะออกกำลังกายควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมเนี่ยทำอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเห็นผลช้า ค่ะ ถ้าคุณควบคุมอาหารนะคะคู่กับการออกกำลังกายก็จะลดน้ำหนักได้เร็ว ค่ะ เคยรับประทานอาหารไม่รับประทานอาหารเช้าทานอาหารดึกก็ปรับมาให้ทานอาหารครบทั้ง3 มื้อ จริง นะคะ ๆ กลับมาเป็นเรื่องของสุขอนามัยพื้นฐาน เรื่องโภชนาการที่ถูกต้องกับการ ใช่ ออกกำลังกาย แล้วก็ดูในเรื่องอารมณ์อะไรต่างๆ ด้วย แล้วถ้าเกิด ค่ะ มีปัญหาลดน้ำหนักไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องหาจุดยืนหรือหาค่านิยมความงามใหม่เหมือนอาจารย์ตุ้มตอนนี้คือ ฉันสวย ฉันมั่นใจ ฉันมีคุณค่า แล้วก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือให้ลูกศิษย์ลูกหามากมาย แล้วก็คอยเตือนในเรื่องเหล่านี้จากประสบการณ์ตรงด้วยนั่นคือ ใช่ ยอด ค่ะ เยี่ยมมากก็คือ ยอดเยี่ยมค่ะ หาความเข้มแข็งแล้วก็ ค่ะ หาค่านิยมความงามให้ตัวเองมั่นใจนะคะผอ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะในเวลาอันจำกัดนี้เราได้ทั้งแง่มุมจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกๆคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ในเวลานี้ ซื้อของออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างยาหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มีคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว มีอุทาหรณ์จากคนที่มีประสบการณ์ตรงแล้ว หวังว่าจะคงไม่เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยอีก และถ้ามีโอกาสเราจะเชิญทั้งสองท่านมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของความ
พิษภัยอะไรต่างๆ เกี่ยวกับผู้บริโภคอีกนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ